ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มไก่ดำภูพานอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นี่เราเลี้ยงไก่ดำคุณภาพสูงพร้อมระบบการจัดการที่ดีใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่การอนุบาลลูกไก่การเลี้ยงดูไปจนถึงการผลิตอาหารที่สะอาดและปลอดภัยแต่เดี๋ยวก่อนมาดูสิ่งนี้กันเครื่องปั่นเศษอาหารอเนกประสงค์ที่ช่วยให้เรากำจัดเศษอาหารให้เป็นเรื่องง่ายวันนี้เรามาบดต้นกล้วยให้เป็นอาหารไก่กันนะคะคุณสมบัติเด่นปั่นเศษอาหารทุกชนิดให้เป็นอาหารไก่ได้ในพริบตาลดต้นทุนค่าอาหารประหยัดกว่าซื้ออาหารสำเร็จรูปแข็งแรงทนทานใช้งานง่ายราคาประหยัดและที่สำคัญราคาถูกมากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทักมาได้เลยเราต้องเอาน้ำใส่หรือเปล่าเวลา